สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีกับผมดร.ชาลอและครอบครัวตัวรอนะฮะวันนี้เราอยู่กันที่ไหนนะเราอยู่ที่บางแสนนะฮะโอ้โหเรามาเที่ยวกันใช่ไหมจะไปบางแสนจะไปบางแสน มาแล้วมาดูบรรยากาศนี่ไงป่าเอาน้ำมาพอไหมน้ำเปล่าพอนะอะไรโอ้ไหว้ซะไหว้มีไงครับมีที่เดียวปึ๊บ